มอบตัวเสร็จแจ้งข้อหาแล้วก็นำตัวไปฝากขังส่วนเขาจะประกันตัวหรือไม่ก็เรื่องของศาลเราสงสารแล้วแต่ชั้นเราไม่ให้ประกันเรานำตัวไปฝากขังทันทีแต่วันนี้น่าจะไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาพิสูจน์หลักฐานมาตรวจ DNA อะไรเหมือนที่เราไปตรวจที่เกิดเหตุนะมาเปรียบเทียบเขาแล้วก็สอบปากคำพยานอีกหลายปากเบื้องต้นของตรวจเป็นเบื้องต้นแล้วใช่ไหมตรวจในที่เกิดเหตุแต่เราต้องตรวจที่ตัวเขาด้วยว่าเขามีปืนไหมเพราะว่าเขามาปฏิเสธปืนก็ไม่มีแต่ว่าในที่เกิดเหตุเราได้ปลอกกระสุนปืน2 ปลอกได้2 ปลอกใช่ไหมได้2 ปลอกเดี๋ยวเราต้องหาปืนมาตรวจพิสูจน์เปรียบเทียบจากกรณีเมื่อคืนนะครับประมาณตี 1เศษนะครับที่มีคนร้ายเข้าไปยิงนายบุญทลิรัตนพันธ์นะครับถึงแก่ความตายนะครับที่ตำบลหนองหงส์อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งจากการที่เราตรวจที่เกิดเหตุและสอบสวนพยานเบื้องต้นเนี่ยเราสงสัยว่าคนร้ายเนี่ยเป็นทหารอยู่ที่ค่ายเทพสตรีนะครับปรากฏว่าวันนี้เมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีจ่าสิบเอกสาธิตถวายซึ่งเป็นทหารอยู่ที่ค่ายเทพสตรีสิงห์ทองเนี่ยครับมามอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้เป็นคนร้ายในคดีนี้นะครับขั้นตอนของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจทุ่งสงศ์ก็คือการรับมอบตัวแจ้งข้อหาว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็จะดำเนินการนำตัวไปฝากขังที่ศาลมณฑลทหารบกที่43แต่วันนี้16:30น่าจะศาลจะไม่ได้เปิดทำการก็คงจะเป็นพรุ่งนี้เวลา08:30ก็จะนำตัวไปฝากขังครับเขาเคยเป็นอดีตสามีก็เพิ่งหย่าร้างจดทะเบียนหย่ากันประมาณไม่เกินเดือนที่ผ่านมาครับเป็นอดีตสามีของเมียของผู้ตายเมียของผู้ตายครับครับทางพยานผู้ตายตอนนี้ก็เสียใจอยู่ครับก็ยังไม่ได้สอบปากคำนะครับเราจะเรียกพ่อแม่ของเขามาสอบปากคำครับให้พันตำรวจเอกจิรวุฒิเทพเรื่อนนะครับผู้กำกับสถานีตำรวจทุ่งสงศ์นะครับใช้กำลังเข้าไปดูแลความปลอดภัยที่บ้านของคนตายแล้วครับปมเหตุของการยิงในครั้งนี้ครับตำรวจตีประเด็นไปเป็นประเด็นไหนบ้างครับจากการสืบสวนเบื้องต้นนะครับเราก็น่าเชื่อว่าเป็นเรื่องนี้แหละครับเรื่องภายในครอบครัวครับชู้สาวเนี่ยหึงหวงอะไรกันนะครับเพราะเพิ่งหย่ากันไม่ถึงเดือนเขาก็มาได้ผู้ตายนะครับที่เป็นสามีใหม่ก็เชื่อว่าประเด็นนี้ประเด็นเดียวครับปฏิเสธแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนร้ายในคดีนี้นะครับเขาให้การตามสิทธิของเขาครับแต่เหตุผลที่พนักงานสอบสวนเนี่ยได้แจ้งข้อกล่าวหาเนื่องจากว่าอย่างไรบ้างครับเนื่องจากเราจากการสอบรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราก็มีส่วนบางส่วนที่ว่าเชื่อมโยงว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนร้ายในคดีนี้นะครับที่16:30น่าจะศาลจะไม่ได้เปิดทำการก็คงจะเป็นพรุ่งนี้เวลา08:30ก็จะนำตัวไปฝากขังครับตัวทหารที่ชื่อจ่าสิบเอกสาธิตเนี่ยมีความเกี่ยวโยงยังไงกับตัวผู้เสียชีวิตบ้างเขาเคยเป็นอดีตสามีก็เพิ่งหย่าร้างจดทะเบียนหย่ากันประมาณไม่เกินเดือนที่ผ่านมาครับเป็นอดีตสามีของเมียของผู้ตายเหรอเมียของผู้ตายครับคาดว่าหมายจับนี้จะออกในวันนี้2 วันได้ทีนี้พอเขามามอบตัวกับเราเนี่ยหลักตามกฎหมายนะพอมอบตัวเสร็จเนี่ยเราแจ้งข้อหาแล้วเราก็ต้องไปพาตัวไปฝากขังถ้าวันนี้4:30ไม่ทันก็ต้องฝากขังวันที่ศาลเปิดทำการคือ8:30พรุ่งนี้ก็น่าเชื่อว่าพรุ่งนี้ต้องฝากขังคืนนี้เขาก็อยู่กับเราแล้วพรุ่งนี้8:30พาตัวไปฝากขังที่ศาลมณฑลทหารบก43ก็ต้องขึ้นศาลทหารพยานหลักฐานบางอย่างน่าเชื่อว่าเขาเอาอันนี้ก็ได้ครับจะได้ไหมอย่างน้อย